สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เครื่องบินขับไล่เป็นส่วนที่โดดเด่นที่สุดของกองทัพอากาศใดๆพวกมันมักจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดด้วยเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่มีความเร็วความคล่องตัวและพลังสูงสามารถทำหน้าที่ได้หลากหลายและเป็นอากาศยานที่ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์อย่างแท้จริงหลายประเทศใช้เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าและราคาถูกแต่สำหรับกองทัพชั้นนำมักจะพยายามที่จะมีความได้เปรียบเหนือคู่แข่งโดยจัดหาอุปกรณ์ที่ทันสมัยที่สุดยิ่งเครื่องบินขับไล่มีความก้าวหน้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นเท่านั้นดังนั้นเทคโนโลยีล่าสุดจึงมักถูกนำมาใช้กับเครื่องบินขับไล่แต่เครื่องบินขับไล่รุ่นไหนที่ดีที่สุดดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูการจัดอันดับ10อันดับเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกในปี 2024 โดย Aerotarget กันค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราจะมาเริ่มจากอันดับที่10คือ Su-35S เครื่องบิน Su-30 Su-35 และ Su-37 ของรัสเซียรวมถึงเซี่ยงหยาง J-16 ของจีนล้วนพัฒนามาจากแพลตฟอร์ม Su-27 อันเลือกชื่อและมีการปรับปรุงต่างๆให้มีขีดความสามารถระดับ 4.5 เครื่องบินแต่ละลำมีหลายรุ่นย่อยและมีการดัดแปลงแต่ Su-35S อาจถือได้ว่าเป็นรุ่นที่สมบูรณ์ที่สุดในบรรดาทั้งหมดโดยมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุดที่ผลิตโดยรัสเซียรวมถึงการปรับปรุงมากมายที่ตัวลำลักษณะเด่นคือหัวฉีดเครื่องยนต์แบบปรับทิศทางแรงขับซึ่งสามารถหมุนได้หลายทิศทางซึ่งทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูงมากอันดับที่9 Eurofighter Typhoon ตรงตามชื่อของเครื่องบินนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินขับไล่ร่วมของยุโรปมีสมรรถนะที่น่าประทับใจและเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างไรก็ตามมันได้รับความสนใจมากจากนอกยุโรปและตอนนี้ถูกใช้ในกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดทั่วทวีปและในตะวันออกกลางรวมถึงสหราชอาณาจักรเยอรมนีอิตาลีกาตาร์และซาอุดิอาระเบียไทฟูนเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4ที่ก้าวหน้าและทรงพลังที่สุดรุ่น TAS 3 ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดส่วน TAS 4 ซึ่งเป็นรุ่นที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกได้ถูกแนะนำในปี 2020 โดยปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธที่มีอยู่ใน TAS 3 อันดับที่ 8 Dassault Rafale Dassault Rafale และ Eurofighter Typhoon มีความคล้ายคลึงกันมากไม่เพียงแต่จะมีการเริ่มต้นการพัฒนาในฐานะเครื่องบินลำเดียวกันอย่างไรก็ตามในช่วงการทศวรรษ 1980 ฝรั่งเศสตัดสินใจแยกโครงการและสร้างเครื่องบินขับไล่แยกต่างหากเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองต่างจากไต้ฝุ่นลาฟามีรุ่นที่สามารถลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองให้สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ที่ปล่อยจากอากาศได้ฝรั่งเศสยังคงอัปเกรดเครื่องบินรบลาฟาอย่างต่อเนื่องรุ่น F3 เป็นรุ่นล่าสุดที่มีระบบอาวุธและเซ็นเซอร์ที่ทันสมัยที่สุดขณะนี้กำลังมีการพัฒนาลาฟา F4 ซึ่งจะรวมถึงการปรับปรุงระบบเรดาร์และระบบ Avionics เพิ่มเติมฝรั่งเศสสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อินเดียและลูกค้าอีกหลายประเทศจะเริ่มได้รับการส่งมอบเครื่องบินรุ่นนี้ในอนาคตอันใกล้ในขณะที่เครื่องบินรุ่นเก่าหลายลำจะได้รับการอัปเกรดด้วยอันดับที่ 7 F-15EX Eagle 2 เครื่องบินขับไล่ F-15 Eagle เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบยุคที่ 4 รุ่นแรกๆบางครั้งอาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่าเครื่องบินยุคนี้ได้รับการฉลอง 52 ปีในปี 2024 อย่างไรก็ตามเป็นเครื่องบินขับไล่เพียงรุ่นเดียวในโลกที่สามารถทำลายเป้าหมายทางอากาศได้มากกว่า 100 ครั้งโดยไม่เคยถูกยิงตกเลยนอกจากนี้ยังได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องโดยรุ่นใหม่ๆมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด F-15EX Eagle 2 ที่พัฒนาโดย Boeing เป็นรุ่นล่าสุดของเครื่องบินนี้เครื่องบินรุ่นนี้มีเรดาร์ใหม่ระบบ Avionics ที่ทันสมัยระบบอาวุธขั้นสูงรวมถึงการปรับปรุงอื่นๆอีกมากมายอันดับที่ 6 คือเซี่ยงหยาง FC-31โครงการ FC-31 ของจีนที่เริ่มต้นพัฒนามากว่าทศวรรษแล้วแม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดเผยความลับแต่เครื่องบินรุ่นนี้ภายใต้ชื่อที่เรียกที่แตกต่างกันกำลังใกล้จะกลายเป็นเครื่องบินขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของจีนแม้ว่าขีดความสามารถส่วนใหญ่ที่แท้จริงจะยังคงเป็นความลับแต่ภาพล่าสุดแสดงให้เห็นว่า FC-31 มีการออกแบบที่บรรจุเครื่องยนต์ใหม่หลังคาห้องนักบินแบบใหม่และการอัปเกรดที่น่าสนใจอีกมากมายอันดับที่ 5 คือ Su-57Su-57 เป็นเครื่องบินล่องหนลำแรกของรัสเซียอย่างไรก็ตามการพัฒนาล่าช้าเนื่องจากปัญหาและความล่าช้าหลายประการและแม้ว่าเดิมทีมีการวางแผนจะเริ่มปฏิบัติการได้เมื่อหลายปีก่อนแต่ปัจจุบันมีอยู่เพียงจำนวนน้อยเท่านั้นในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า Su-57 มีแนวโน้มที่จะได้รับเครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลังมากขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการอัปเกรดอื่นๆอีกหลายอย่างมันเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่ที่มีความคล่องตัวในความเร็วต่ำรวมถึงมีคุณสมบัติการล่องหนและระบบเรดาร์ขั้นสูง
ต่อมาอันดับที่ 4 คือ KF-21 โบลาแมร์เครื่องบิน KF-21 ผลิตโดยเกาหลีใต้เป็นตัวแทนของความก้าวหน้าขั้นสำคัญในอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของเกาหลีเครื่องบินรุ่นนี้รวมคุณสมบัติการล่องหนระบบเรดาร์ AESA ขั้นสูงและเทคโนโลยีบางอย่างที่อ้างอิงมาจาก F-35 ทำให้อยู่ในระดับระหว่างเครื่องบินรบยุคที่ 4.5 และ 5 KF-21 ลำแรกได้ทำการบินครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี 2022 และขณะนี้มีต้นแบบอีกหลายลำที่กำลังอยู่ในขั้นตอนการผลิตและการทดสอบที่ไคบริษัทมีเป้าหมายที่จะเริ่มส่งมอบเครื่องบินเหล่านี้ให้กับทางการทหารในปี 2026 นอกจากนี้โบลาแมร์ยังมีกำหนดที่จะได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในอนาคตอันใกล้รุ่นต่อไปจะมีช่องเก็บอาวุธภายในและเซ็นเซอร์ที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการล่องหนพร้อมด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบบูรณาการเพื่อเพิ่มความอยู่รอดในการรบและทำให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ได้อย่างแท้จริงอันดับที่ 3 F-22 Raptor F-22 เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนในยุคที่ 5 เครื่องยนต์ที่สามารถปรับทิศทางแรงขับได้และระบบอาวุธขั้นสูงทำให้ได้เปรียบในการต่อสู้ระยะประชิดและยังมีเซ็นเซอร์ที่ทรงพลังสำหรับการต่อสู้นอกระยะสายตากองทัพอากาศสหรัฐเป็นหน่วยงานเดียวที่ใช้งาน F-22 เนื่องจากถูกพิจารณาว่ามีความก้าวหน้าเกินกว่าที่จะส่งมอบให้กับประเทศอื่นอย่างไรก็ตาม F-22 ถูกส่งไปประจำการในต่างประเทศอย่างสม่ำเสมอซึ่งได้ถูกใช้ในภารกิจรบหลายครั้งพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของมันกองทัพอากาศสหรัฐยังคงอัปเกรด Raptor อย่างต่อเนื่องซึ่งหมายความว่าแม้จะถูกออกแบบมาแล้วกว่า 2 ทศวรรษแต่มันก็ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในโลกอันดับที่ 2 J-20 เฉินตูเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ลำแรกของจีนที่เปิดตัวในปี 2017 J-20 เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่และทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อแข่งกับ F-22 และ Su-57 มันเป็นความก้าวหน้าในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ของจีนนำระบบเอวิโอนิกขั้นสูงและประสิทธิภาพที่เหนือกว่ามาสู่กองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนแม้ว่าอาจจะไม่มีความคล่องตัวเท่าคู่แข่งเนื่องจากไม่มีหัวฉีดเครื่องยนต์แบบปรับทิศทางแรงขับได้แต่การออกแบบล่องหนทำให้ J-20 ยังคงมีความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งแม้ว่าคุณลักษณะที่แท้จริงของเครื่องบินนี้จะเป็นความลับแต่การปรับปรุงอย่างต่อเนื่องทำให้มั่นใจได้ว่ามันจะยังคงเป็นภัยคุกคามในสงครามทางอากาศขณะนี้กำลังมีการพัฒนารุ่นใหม่ๆรวมถึงเครื่องบินแบบ2ที่นั่งที่มีวัตถุประสงค์เพื่อควบคุมโดรนนอกจากนี้ยังมีการทดสอบเครื่องยนต์ใหม่ที่ทรงพลังมากขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ด้วยจีนยังคงปิดบังเกี่ยวกับขีดความสามารถที่แท้จริงของ J-20 อันดับที่1จะเป็นของใครไม่ได้เลยนอกจาก F-35 Lightning II เครื่องบิน F-35 Lightning II เป็นจุดสูงสุดของการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ของสหรัฐอเมริกานับตั้งแต่เริ่มการผลิตในปี 2006 F-35 ได้รับเทคโนโลยีล่าสุดในการพัฒนาอากาศยานรบเข้าไปด้วยกันซึ่งมีคุณสมบัติล่องหนที่ไม่มีใครเทียบได้การหลอมรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์เครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกสำหรับเครื่องบินขับไล่ความสามารถในการเชื่อมโยงข้อมูลและเรดาร์ที่ทันสมัยที่สุดมีการกล่าวว่าเครื่องบินนี้นำเอาคุณสมบัติการล่องหนรอบทิศทางและการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ไปถึงขีดสุดทำให้แทบไม่มีใครเอาชนะได้ในการรบนอกระยะสายตานอกจากนี้ยังสามารถยืนหยัดได้ดีในการต่อสู้แบบอากาศแบบดั้งเดิมอีกด้วยในปี 2017 ระหว่างการฝึก Red Flag ครั้งแรกของรุ่นนี้ F-35 ทำอัตราการยิงตกได้ถึง 20:1 นั่นหมายความว่ามันชนะ 20 ครั้งต่อการแพ้ 1 ครั้งความได้เปรียบเช่นนี้ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการตระหนักรู้สถานการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนของ F-35 เครื่องบินนี้สามารถติดตามและโจมตีเป้าหมายได้ในทุกทิศทางดังนั้นการเข้าไปอยู่ในตำแหน่งหางของ F-35 ไม่ได้หมายความว่าคุณจะปลอดภัยจากขีปนาวุธของมัน F-35 มีรุ่นย่อยที่แตกต่างกัน 3 รุ่นได้แก่ F-35A แบบขึ้นลงทั่วไปซึ่งทำงานเหมือนกับเครื่องบินขับไล่ทั่วไป F-35B มีความสามารถในการขึ้นลงแนวดิ่ง F-35C รุ่นสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินออกแบบมาเพื่อลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินในช่วงแรกเครื่องบินรุ่นนี้ประสบปัญหาด้านการพัฒนาหลายประการและถึงแม้ว่าจะมีจุดประสงค์เพื่อเป็นทางเลือกที่ถูกกว่า F-22 แต่ก็กลายเป็นระบบอาวุธที่แพงที่สุดในโลกอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามด้วยต้นทุนของ F-35 รุ่นใหม่ที่ลดลงและข้อบกพร่องต่างๆที่ได้รับการแก้ไขทำให้มีประเทศต่างๆสั่งซื้อ F-35 มากขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้มีความสำเร็จในด้านการส่งออกเครื่องบินขับไล่10ลำนี้เป็นตัวแทนของจุดสูงสุดในการทำสงครามทางอากาศในปี 2024 แต่ละลำล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมความสามารถขั้นสูงในด้านความเร็วอำนาจการยิงการพรางตัวและความคล่องตัวทำให้พวกมันสามารถครองความเป็นเจ้าในสถานการณ์การรบทางอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้ในปัจจุบัน
แล้วเครื่องบินขับไล่ขั้นสูงอื่นๆมีอะไรบ้างแม้ว่าเครื่องบินเหล่านี้อาจจะไม่ได้ติดอันดับในรายการของเราในปี 2024 แต่เครื่องบินบางลำเหล่านี้ยังคงให้ความก้าวหน้าอย่างน่าทึ่งดังนั้นจึงอยากกล่าวถึงเป็นพิเศษเช่นยา39 Gripen E เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดของสวีเดนเกือบจะได้เข้าอยู่ในรายชื่อนี้มันเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของ Gripen รุ่นเก่าโดยมีเครื่องยนต์ใหม่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่และอาวุธใหม่ HAL Tejas เป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4 ที่อินเดียผลิตขึ้นเองและมีคุณสมบัติขั้นสูงหลายประการอินเดียกำลังเข้าใกล้การทดสอบรุ่น Mk2 ซึ่งมีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้นไปอีกแพ็ก JF-17 Thunder เป็นการร่วมมือกันระหว่างจีนและปากีสถานเป็นเครื่องบินขับไล่เบาและคล่องตัวที่สืบทอดมาจากตำนานของ MiG-21 ส่วน F-16 Fighting Falcon ในรุ่นล่าสุด Block 70-72 มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธใหม่ล่าสุดและเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญของเครื่องบินขับไล่เบาในตำนานลำนี้และท่านผู้ชมเป็นแฟนคลับของเครื่องบินรุ่นไหนกันบ้างเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะและนี่ก็คือการจัดอันดับทั้งหมดบางรุ่นทางช่องได้ทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เผื่อท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากรับชมข้อมูลเพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปในลิงก์ได้นะคะและอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะและกดไลค์กดแชร์กดหัวใจหรือสมัครสมาชิกซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ